กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆของประเทศอาร์เจนตินาได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเมสซี่นั้นเกิดมาด้วยโรคประหลาดตั้งแต่ยังเด็กทำให้ร่างกายของเขาอ่อนแอและผิดแปลกไปกว่าชาวบ้านทั่วไปแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ได้แสดงความสนใจอย่างลึกซึ้งในลัทธิหัตถ์แห่งพระเจ้าและคำสอนของมาราโดน่าเมสซี่ได้ทุ่มเทให้กับการฝึกตนและศึกษาธรรมะจนเขาบรรลุและรู้แจ้งถึงแม้เขาจะเก่งกาจและรอบรู้เพียงใดแต่ร่างกายของเขาก็ยังอ่อนแอเกินไปที่จะออกไปศึกษาเพิ่มเติมหรือเผยแพร่ความรู้ของเขาให้แก่ผู้ใดจนในวันหนึ่งด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นของเขาทำให้ไปเข้าตาของพระโพธิสัตว์บาซ่าพระโพธิสัตว์เห็นถึงความตั้งใจและภาคเพียรของเขาจึงได้ให้พรเสกให้เมสซี่มีร่างกายปกติเหมือนกับคนทั่วไปทำให้เขาสามารถออกเดินทางไปศึกษาพระธรรมคำสอนในที่ต่างๆได้จนเขาเริ่มมีชื่อเสียงไปทั่วโลกในฐานะผู้รู้แจ้งที่แท้จริงเมื่อเติบใหญ่ขึ้นเมสซี่ตัดสินใจเดินทางตามรอยมาราโดน่าด้วยการบวชเรียนเป็นพระและคอยเผยแพร่หลักการคำสอนให้แก่ชาวอาร์เจนตินาเขายังหวังอีกว่าเขาจะเป็นผู้ที่นำพาความร่มเย็นมาสู่แผ่นดินอาร์เจนตินาอีกครั้งเหมือนดังที่มหาศาสดามาราโดน่าเคยทำไว้และในที่สุดโอกาสนั้นก็มาถึงเมื่อเขาได้รับพระราชองค์การจากฮ่องเต้สกาโลนีให้ออกเดินทางไปที่ดินแดนกาตาร์เพื่อแสวงหาคำสอนที่แท้จริงของมาราโดน่าและนำศิลาเวิลด์คัพกลับมาให้แก่ผู้คนของเขาในการเดินทางครั้งนี้เมสซี่ได้รวบรวมลูกศิษย์ชาวอาร์เจนตินาได้มากถึง26คนร่วมเดินทางไปกับเขาด้วยโดยในแต่ละคนนั้นนับว่าเป็นยอดฝีมือจากทั่วทุกมุมในดินแดนอาร์เจนตินาเดินทางเข้ามาขอเป็นลูกศิษย์ของเมสซี่เพื่อช่วยเมสซี่เดินทางไปอัญเชิญศิลาเวิลด์คัพจากกาตาร์กลับมาอาร์เจนตินาให้ปลอดภัยที่สุดโดยมีศิษย์เอกเด่นๆด้วยกันอยู่4คนคืออังเคลดิมาเลียพญาวานอนจอมเจ้าเล่ห์อดีตเทพวานอนผู้ถูกจองจำในหุบเขาแต่ก็ได้เมสซี่มาช่วยไว้จึงกลายเป็นลูกศิษย์ของเมสซี่เอนโซเฟอร์นันเดสปีศาจสุกรจอมพลังอดีตแม่ทัพของสวรรค์ผู้ถูกสวรรค์สาปส่งให้เป็นหมูจนได้มาเจอกันกับเมสซี่จึงเกิดความศรัทธาและกลายมาเป็นลูกศิษย์จูเลียนอัลเวสปีศาจป่าอันรวดเร็วดุดันไม่เกรงใจใครอดีตเทพบนสวรรค์ที่หนีความผิดจากสวรรค์มาหลบอยู่ในน้ำจนได้พบกับเมสซี่เลยได้ออกเดินทางตามมาด้วยและเจ้าม้าหนุ่มเอมี่มาร์ติเนสพาหนะคู่ใจของเมสซี่ในการเริ่มเดินทางของพวกเขาในช่วงแรกพวกเขาจะต้องเดินผ่านทะเลทรายกุ๊บซีอันกว้างใหญ่และแห้งแล้งและเมื่อเดินทางมาได้สักพักพวกเขาจึงเริ่มรู้ตัวแล้วว่าพวกเขานั้นได้หลงทางเสียแล้วทำให้พวกเขาจำเป็นที่จะต้องถามคนท้องที่ว่าจะต้องไปทางไหนต่อมันค่ำแล้ววันนี้ไปพักที่หมู่บ้านซาอุของผมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนำทางให้ชายชาวซาอุได้กล่าวกับเมสซี่ด้วยความที่เมสซี่เป็นคนที่จิตใจดีและเชื่อคนง่ายเกินไปจึงได้ติดตามไปเมื่อมาถึงหมู่บ้านคนในหมู่บ้านซาอุต่างต้อนรับด้วยความยินดีมีการกินเลี้ยงเฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่และทำให้คาราวานอาร์เจนตินาตายใจและไม่ทันได้ระวังตัวจนถูกวางยาสลบสไลด์กันไปหมดเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาพวกเขาก็พบว่าพวกเขาถูกปล้นเสียแล้วโดยความจริงแล้วชาวบ้านของหมู่บ้านแห่งนี้คือกองโจรซาอุอันเรื่องชื่อนั่นเองเมสซี่และเหล่าลูกศิษย์ต่างท้อแท้เป็นอย่างมากเพราะเพิ่งเริ่มเดินทางมาไม่ทันไรก็ถูกปล้นหมดตัวไม่เหลือเงินหรือเสบียงที่จะไปต่ออีกแล้วหนำซ้ำยังหลงทางอยู่กลางทะเลทรายหาทางไปต่อไม่ได้อีกต่างหากแต่แล้วโชคชะตาก็ยังไม่ถึงชาวอาร์เจนตินากลุ่มนี้เมื่อพวกเขาพบกับกลุ่มเม็กซิกันแก๊งสเตอร์ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าคนเม็กซิกันกลุ่มนี้จะเข้ามาทำร้ายและจบการเดินทางของพวกเขาแต่จริงๆแล้วแก๊งสเตอร์กลุ่มนี้กลับเป็นคนดีเลื่อมใสในตัวเมสซี่จึงได้ขอบิณฑบาตและถวายปัจจัยให้แก่เมสซี่และเหล่าลูกศิษย์ทำให้พวกเขามีกำลังใจและมุ่งหน้าเดินทางต่อไปแต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีเสบียงและเงินทองติดกระเป๋าแล้วพวกเขาก็ยังหลงทางอยู่ในทะเลทรายอยู่ดีและแล้วก็เหมือนฟ้าเป็นใจเพราะพวกเขาได้ไปพบกับกองคาราวานพ่อค้าชาวโปแลนด์ที่แสนใจดีชาวโปแลนด์กลุ่มนี้มีแผนที่และรู้ทางเป็นอย่างดีจึงได้พาเมสซี่และเหล่าลูกศิษย์ออกจากทะเลทรายกุ๊บซีได้ในที่สุดหลังจากหลุดจากทะเลทรายมาได้พวกเขาจำเป็นที่จะต้องเดินผ่านป่าดิบชื้นออสเตรเลียที่นั่นพวกเขาได้ถูกซุ่มโจมตีโดยปีศาจจิงโจ้ผู้คุมผืนป่า
มีความสามารถเสกให้ผู้คนกลายเป็นสัตว์ทำให้เมสซี่ถูกสาปให้กลายเป็นหมาและถูกพวกปีศาจจับตัวไปหวังจะกินเนื้อศักดิ์สิทธิ์ของนักบวชอย่างเมสซี่เดือดร้อนถึงบรรดาเหล่าลูกศิษย์ที่ต้องพยายามไล่ตามเหล่าปีศาจเพื่อช่วยอาจารย์ของพวกเขาโดยได้จูเลียนอัลวาเลสที่อาสาบุกเดี่ยวเข้าไปช่วยอาจารย์ของเขาจากนั้นอัลวาเลสจึงได้ร่วมมือกับเมสซี่ทลายค่ายของปีศาจจิงโจ้ออกมาได้แต่พวกเขาก็ยังไม่ไหวที่จะโดนเหล่าปีศาจจิงโจ้ตามเล่นงานและเริ่มเพียงพล้ำเพราะเอนโซเฟอร์นันเดสหนึ่งในศิษย์เอกของเมสซี่เป็นคนรักสัตว์มากไม่สามารถทำร้ายสัตว์ได้จึงทำให้บรรดาลูกศิษย์ของเมสซี่บาดเจ็บไปหลายรายแต่สุดท้ายก็ได้เมสซี่แสดงอภินิหารสามารถเฉือนเอาชนะป่าปีศาจจิงโจ้ตนนี้ลงได้แบบชิวเฉียดและทำให้พวกเขามุ่งหน้าสู่กาตาร์ต่อไปได้เมื่อออกจากป่ามาได้พวกเขาก็ต้องพบกับมหาสมุทรเนเธอร์แลนด์อันกว้างใหญ่ไพศาลที่มีเจ้าสมุทรอย่างพญาฟานเก่าคอยเฝ้าอยู่ไม่ให้ใครข้ามมหาสมุทรแห่งนี้ได้ง่ายๆเมื่อเมสซี่กับลูกศิษย์ได้ลงเรือเพื่อข้ามสมุทรทีแรกก็ดูเหมือนว่าพญาฟานเก่าจะปล่อยให้เมสซี่นั่งเรือข้ามไปได้ด้วยดีแต่เมื่อเมสซี่และเหล่าลูกศิษย์ได้เดินทางมายังกลางมหาสมุทรพญาฟานเก่าก็เกิดเปลี่ยนใจและได้สั่งให้ฝูงสัตว์ทะเลยักษ์เข้าโจมตีเรือไม่ยอมให้เมสซี่และเหล่าลูกศิษย์ผ่านไปได้ง่ายๆเมสซี่และเหล่าลูกศิษย์ต่างต่อสู้กับสัตว์ทะเลอย่างดุเดือดเลือดพล่านและสูสีกันเป็นอย่างมากการต่อสู้นี้กินเวลานานจนเรือที่พวกเมสซี่นั่งเริ่มมีรอยรั่วและกำลังจะจมแต่ในช่วงเวลาคับขันนั่นเองจู่ๆม้าของเมสซี่อย่างเจ้าม้าเอมี่มาร์ติเนสก็ได้แปลงกลายเป็นมังกรออบอุ้มทุกคนขึ้นมาจากน้ำช่วยเซฟชีวิตทุกคนให้รอดตายมาได้หลังจากรอดตายมาจากมหาสมุทรเนเธอร์แลนด์มาได้พวกเขาก็ได้มาหยุดพักที่หุบเขาโคเอเชียอันเป็นกำแพงกั้นสุดท้ายก่อนที่จะถึงดินแดนกาตาร์ในการเดินผ่านหุบเขาแห่งนี้พวกเขาจะต้องเดินผ่านหมู่บ้านโคเอเชียเมสซี่และบรรดาลูกศิษย์ได้ตั้งใจว่าจะพักแรมที่หมู่บ้านแห่งนี้ก่อนที่จะออกเดินทางต่อแต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่อยู่ของปีศาจแมงมุมที่นำโดยนางพญาลูก้าโมดิกที่คอยหลอกล่อนักเดินทางมาสังหารเมื่อเขาพักลงเตียมแล้วถูกวางยาพิษแล้วเขาก็ล้มไปแล้วถูกผลักตกเขาบังเอิญมีกิ่งไม้บังเอิญจึงรอดตายบังเอิญเขาวงกฏอยู่ที่นั่นเคล็ดลับวิชาพอแล้ว จึงทำให้เมสซี่ติดอยู่ในเขาวงกฏที่พวกปีศาจแมงมุมได้สร้างไว้เพียงลำพังในระหว่างที่เขากำลังพยายามจะหาทางออกเขาถูกเหล่าปีศาจมากมายล้อมหน้าล้อมหลังลุมโจมตีตลอดทางแต่นั่นก็ไม่ขนามือของเมสซี่เพราะเขาสามารถแหกฝ่าวงล้อมของบรรดาปีศาจได้อย่างง่ายดายเมื่อออกจากเขาวงกฏมาได้เมสซี่ก็ได้กลับมารวมตัวกับเหล่าลูกศิษย์ที่เหลือและทำการถล่มปีศาจแมงมุมและพรรคพวกปีศาจของมันอย่างย่อยยับและแล้วในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาขวางกั้นเมสซี่ได้อีกต่อไปเพราะพวกเขาได้มาถึงแล้วแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์กาตาร์ในที่สุดพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงกาตาร์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่ตั้งของศิลาเวิลด์คัพศิลาแห่งคำสอนที่มอบความสุขให้แก่ผู้คนเป็นสิ่งที่เมสซี่ต้องการนำกลับไปเผยแพร่ที่อาร์เจนตินามาตลอดแต่ก่อนที่เขาจะได้มันไปเขาจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคือพวกเขาจะต้องไปเผชิญหน้ากับทวยเทพฝรั่งเศสเหล่าเทพผู้ถือครองศิลาเวิลด์คัพอยู่นำทัพโดยเอ็มบัปเป้จอมทัพวัยเยาว์ผู้ที่ถูกขนานนามว่าแข็งแกร่งที่สุดบนสวรรค์และจะเป็นผู้แบกรับยุคสมัยใหม่ของโลกต่อไปเหล่าลูกศิษย์ของเมสซี่ได้เปิดฉากเข้าห้ำหันกับเหล่าทูตสวรรค์เพื่อเปิดทางให้กับเมสซี่เข้าถึงศิลาเวิลด์คัพซึ่งเหล่าลูกศิษย์ก็ทำตามหน้าที่ได้อย่างดีโดยเฉพาะพญาวานอนดิมาเลียที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีสามารถตัดกำลังของเหล่าทูตสวรรค์ไปได้เยอะทำให้หนทางที่เมสซี่เข้าใกล้ศิลาเวิลด์คัพเหลือเพียงแค่เอื้อมมือแต่เรื่องราวมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
เพราะไม่ว่าฝั่งอาร์เจนตินาจะได้เปรียบสักกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ตามเอ็มบัปเป้หัวหน้าของเราเทพสวรรค์ก็ไม่เคยยอมแพ้และระเบิดพลังพลิกสถานการณ์กลับมาสูสีดังเดิมหลายต่อหลายครั้งเล่าก็เป็นการบอกว่านี่แหละคือยุคสมัยของตนแล้วทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้ยืดเยื้อเป็นเวลาถึง120ชั่วยามไม่มีวี่แววว่าฝ่ายใดจะเพลียงพล้ำก่อนเลยและเป็นอีกครั้งที่เจ้าหมาเอมี่มาร์ติเนสพาหนะคู่กายของเมสซี่ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายแปลงกายเป็นมังกรเพื่อทำการสกัดกั้นเหล่าทูตสวรรค์ไม่ให้เข้าถึงตัวเมสซี่ได้ถึงแม้ว่าเจ้าหมาเอมี่จะไม่สามารถสกัดกั้นเอ็มบัปเป้ได้แต่นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะสกัดกั้นทูตสวรรค์ตนอื่นๆด้วยร่างกายอันแข็งแกร่งและจิตวิญญาณที่เข้มแข็งทำให้เหล่าทูตสวรรค์ไม่สามารถโจมตีผ่านตัวของเขาได้เลยเมสซี่จึงมีโอกาสเข้าถึงศิลาเวิลด์คัพและคว้ามันไปได้ในที่สุดและแล้ววินาทีแห่งประวัติศาสตร์ก็ได้มาถึงเมื่อเมสซี่ได้ยกศิลาแห่งเวิลด์คัพชูขึ้นเหนือฟ้าทันใดนั้นท้องฟ้าก็แหวกออกและสดใสขึ้นมาทันทีเป็นสัญญาณบอกว่าการเดินทางที่ยาวนานของชายผู้นี้ได้จบลงแล้วและเขาทำมันได้สำเร็จถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์คลิปนี้เพื่อให้คลิปของเราถูกกระจายและมองเห็นได้มากขึ้นเราจะได้มีเพื่อนมาเมาเรื่องฟุตบอลด้วยกันดูฟุตบอลสนุกนะอย่าไปซีเรียสกับมันมากขอบคุณครับ